สวัสดีทุกคนนะครับไม่รบกวนเวลาใครเยอะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเครียดมาหลายวันนะฮะรู้สึกว่าเครียดมาหลายวันแล้วก็รู้สึกปวดหัวต่อเนื่องไม่รู้เหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้คุยนิดเดียวนะครับวันนี้นะครับได้เข้าประชุมร่วมกับอิงฟ้าและก็เจ้าหน้าที่ของบริษัทหลายคนก็คุยกันในประเด็นที่เรามีปัญหากันก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่ามันมีอารมณ์หลายอย่างที่มันค่อนข้างจะแปรปรวนนะฮะเพราะเนื่องจากว่าคือมันมีอารมณ์ผิดหวังมีอารมณ์แบบจะแก้ปัญหายังไงนะฮะมีอารมณ์ว่าจะต้องเจอกันจุดไหนแล้วก็มีอารมณ์ว่าจะต้องทำอย่างไรให้ไม่ทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อนอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราพูดคุยกันนะฮะตลอด3ชั่วโมงเต็ม3ชั่วโมงเศษด้วยซ้ำนะก็ได้ข้อสรุปคือไม่อยากรบกวนทุกคนนะครับหลายคนก็บอกว่ามันจะเป็นยังไงจริงๆแล้วนะผมก็ไม่ได้อยากที่จะต้องมาพูดอะไรบ่อยๆแต่ขอสรุปเพียงแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเพราะว่าทุกคนก็อยากจะรู้ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างแล้วก็ทุกคนต้องปรับตัวอย่างไรจะชอบหรือไม่ชอบแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยขออนุญาตอธิบายทีเดียวครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับก็จากการพูดคุยวันนี้เนี่ยนะยอมรับว่าเครียดครับเครียดไม่ได้เฟกเลยครับเครียดจริงๆคือมันหลายความรู้สึกอะจะไม่ไปต่อเพราะว่ารู้สึกมันลำบากมันก็ไม่ได้สรุปวันนี้เราก็คุยกันเรื่องของสัญญาเรื่องของสิทธิเรื่องของหน้าที่นะครับย้ำกันอีกทีหนึ่งว่าต้องทำอะไรกันบ้างนะสิ่งหนึ่งที่น้องยอมรับก็คือยอมรับว่าเกิดขึ้นจริงเหตุการณ์เป็นไปตามนั้นก็คือได้ไปสิงคโปร์กับพี่สาวแล้วก็กับตน.คือวันนี้เราตั้งอยู่บนบรรทัดฐานว่าเราจะพูดความจริงทั้งหมดแล้วเราก็จะคุยกันแบบตรงไปตรงมาเราต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดยอมรับในสิ่งที่ผิดพลาดยอมรับในสิ่งที่บกพร่องเราถึงจะเดินหน้าและแก้ปัญหาไปด้วยกันได้ซึ่งวันนี้ได้รับความร่วมมือจากน้องค่อนข้างดีนะครับซึ่งเราก็จะถามเป็นเรื่องๆไปในสิ่งที่ผ่านมาน้องก็ยอมรับในสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดนะฮะรวมถึงการเดินทางไปอุดรไปแก้บนตน.ก็ไปด้วยทุกอย่างโอเคถือว่าเคลียร์ที่ผมพูดเนื่องจากว่ามีคนเห็นมีคนส่งรูปมาก็อยากจะดีแคลร์ให้มันชัดเจนอะไรที่ใช่ก็จะตอบว่าใช่อะไรที่มันเกิดขึ้นก็บอกให้น้องว่าต้องยอมรับเราจะไม่คุยกันเป็นเรื่องอื่นซึ่งก็สรุปแล้วเนี่ยเหตุการณ์ที่เรากำลังรู้สึกได้ว่าเสถียรภาพของน้องดูแปรปรวนและดูอาจจะไม่นิ่งรวมถึงทำให้คุณภาพหรือสิ่งบางสิ่งมันทำงานด้วยยากและควบคุมยากมันก็คือปัจจัยจากที่ทุกท่านทราบจากปากผมไปแล้วนะฮะนั่นก็คือปัจจัยของคนรอบข้างก็คือญาติซึ่งก็ต้องยอมรับแล้วก็ตน.ซึ่งก็ต้องยอมรับมีการเคลียร์กันเรื่องของคำว่าเหนื่อยนะฮะมีการเคลียร์กันเรื่องของคำบางคำที่อย่าเอามาใช้ถ้าจะเที่ยวให้บอกว่าเที่ยวแล้วคุยกันให้ชัดเจนอันนี้มีการเคลียร์กันเรียบร้อยน้องก็ยอมรับในข้อผิดพลาดหลายคนอาจจะบอกว่าน้องชอบเที่ยวหรือไม่มันก็มีบ้างยอมรับน้องก็ได้ยอมรับในบางอย่างตามขั้นตอนทุกประการสิ่งที่เราทำข้อตกลงร่วมกันก็คือคบกันจริงไหมคุยกันจริงครับไปสิงคโปร์ด้วยกันจริงตน.พยายามทุกอย่างจริงสิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือค่อนข้างที่จะดุในเรื่องของระเบียบวินัยการมองจุดสำคัญการโฟกัสผมพยายามที่จะมองว่ามันเกิดขึ้นได้สำหรับคนหลายๆคนมันสามารถจะเกิดขึ้นได้กับคนที่มีชื่อเสียงสามารถจะเกิดขึ้นได้กับคนที่ถูกถาโถมมาด้วยเรื่องใดๆก็ตามรวมถึงคนนอกที่อาจจะไม่มีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตและมาอยู่รอบตัวไม่ว่าจะเป็นคุณซันญาติหรือตน.ที่เข้ามาแบบชนิดเรียกว่าถาโถมแบบรุนแรงคนที่ตั้งรับก็อาจจะตั้งตัวไม่ติดพยายามอยู่บนบรรทัดฐานนี้นะอยู่บนบรรทัดฐานนี้สิ่งที่ request ต่างๆความบกพร่องหรือความงองแงหรือเรื่องใดๆที่ทำให้พักผ่อนไม่พอมันไม่ได้มีเฉพาะเรื่องงานมันมีเรื่องอื่นก็เลยเคลียร์เซตกันใหม่ด้วยข้อเงื่อนไขก็คือข้อหนึ่งเรื่องของคนใกล้ชิดเรื่องของญาติขอให้คุยกันเฉพาะเรื่องส่วนตัวไม่อยากให้ยุ่งเกี่ยวในเรื่องงานกับองค์กรใดๆทั้งสิ้นซึ่งน้องรับปากเรื่องต่อไปเรื่องของเกี่ยวกับด้อมหรือการบริจาคขออนุญาตไม่อธิบายเยอะได้ให้หลักการและวิธีการไปแบบชัดเจนให้ไปปรับปรุงเพื่อความปลอดภัยและอยากให้ทุกคนในด้อมมีความรู้สึกที่ดีไม่ว่าจะบริจาคหรือไม่บริจาคและเงินบริจาคทุกบาททุกสตางค์ต้องเรียกตรวจสอบได้ทุกเวลาและพร้อมที่จะให้ใครดูได้หากคนบริจาคอยากจะดู
ถ้ามันจะมีแบบนั้นคนที่เปิดบัญชีต้องยอมรับนี่คือเรื่องของการบริจาคคนใกล้ตัวส่วนเรื่องของตน.ตัวผมเองบอกเต็มร้อยว่าผมไม่เห็นด้วยและผมไม่ต้องการให้มันเกิดแต่ทุกคนก็ต้องเข้าใจผมนะว่าเรื่องของความรักหรือเรื่องของความหลงหรือเรื่องของการพูดคุยมันเป็นเรื่องส่วนตัวในระดับหนึ่งแต่ผมคุยในฐานะผู้ปกครองและก็คุยในฐานะเจ้านายผมก็ให้คุยในลักษณะคือต้องระมัดระวังเพราะว่าได้ให้ข้อคิดน้องไปว่า Lucky in Game มักจะไม่ Lucky in Love แล้วก็ชี้เหตุผลเรียกสติน้องให้มองว่าเราคือใครเราจะโตแบบไหนซึ่งน้องก็ได้ฟังแล้วผมก็ได้อธิบายคุณสมบัติของตน.เท่าที่ผมมีหลักฐานให้ดูรวมถึงมีการโทรบางสายเพื่อให้น้องได้ฟังข้อเท็จจริงซึ่งน้องก็รับปากว่าถ้าผมพูดอย่างเงี้ยตน.ก็ฟังอยู่น้องก็รับปากว่าก็จะตอบสนองค่อยเป็นค่อยไปและจะดีขึ้นนี่คือเรื่องของคนใกล้ตัวกับญาติซึ่งจะต้องเคลียร์ออกไปนะฮะซึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของคนชื่อซันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเยอะขอไป2ข้อข้อ1ต้องไม่โกหกถ้าบริษัทสอบถามอะไรต้องไม่ร่วมมือกันโกหกหรือพูดเท็จหรือไม่ยอมพูดเพราะการไม่ยอมพูดเพราะเกรงกลัวถูกบังคับให้ไม่ให้พูดเท่ากับองค์กรจะไม่รู้อะไรซึ่งขอไปแค่2ข้อถ้าให้ได้ก็สามารถที่จะปรับปรุงและมาช่วยเหลือในบางส่วนต่อไปได้แต่ถ้าให้ใน2ข้อนี้ไม่ได้หรือจับได้ว่ายังมีการโกหกอีกหรือถามว่าไปไหนแล้วไม่ตอบอย่างเช่นครั้งนี้ถามว่าไปไหนแล้วไม่ตอบทั้งที่รู้ก็จะถือว่ามีความผิดและก็จะไม่มีโอกาสอีกส่วนเรื่องที่ผมวิตกกังวลก็คือเรื่องตน.ก็ผมก็เข้าใจในหลายๆอย่างว่ามันคงไม่แบบเฮ้ยอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ามันก็ไม่ได้ไปไกลอะไรหนักหนาก็ผมก็จะเชื่อน้องว่าจะปรับสภาพให้กลับมาสู่โหมดเดิมให้เร็วที่สุดเพราะเราได้สอนเราได้มีตัวอย่างเราได้มีเหตุการณ์เราได้มีข้อมูลบางส่วนให้เอาไปพิจารณาว่าควรใช้ชีวิตอย่างไรนี่คือ3คนที่เกี่ยวข้องและช่วยกันประคับประคองเป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวและทำให้เดือนกว่าๆที่ผ่านมาค่อนข้างเป๋ต้องยอมรับประเด็นต่อไปขอความร่วมมือน้องไม่โพสต์อะไรที่เป็นลักษณะของอารมณ์หรือการใช้การสื่อสารแบบ emotional มากเกินไปเรื่องต่อไปที่ขอร้องก็ถามน้องว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้เป้าหมายคืออะไรได้อธิบายหมดน้องขอโอกาสที่จะไปต่อซึ่งในที่ประชุมก็ค่อนข้างจะโอเพ่นในการที่ให้ไปต่อแต่ต้องมีเงื่อนไขค่อนข้างเยอะอย่างที่เมื่อสักครู่แจ้งไปเพราะฉะนั้นน้องบอกว่าจะขออนุญาตปรับเนื้อปรับตัวเราจะไม่พูดถึงเรื่องที่ผ่านมาเพราะน้องยอมรับแล้วคือวันนี้ถ้าน้องไม่ยอมรับหรือไม่คุยกันให้รู้เรื่องมันคงคุยต่อไม่ได้ผมก็บอกน้องแล้วตั้งแต่แรกว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้อุปโลกการพูดทุกอย่างมันถูกการค้นหาวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็การพูดครั้งนี้ไม่ได้จงเกลียดจงชังใครมันพูดเพื่อการพัฒนาตัวน้องแล้วก็องค์กรเพราะเพิ่งเข้าวงการมาแค่4 เดือนกว่าเกือบ5 เดือนเท่านั้นนะฮะก็สิ่งที่น้องจะทำต่อไปก็คือต้องยอมปรับสภาพตัวเองสิ่งหนึ่งที่เราต้องปรับก็คือนับจากนี้เป็นต้นไปนับจากเวลาที่ห้องประชุมน้องจะขึ้นตรงกับผมคนเดียวโดยตรงจะไม่ต้องขึ้นกับลูกทีมงานผมผู้ช่วยผมไม่ต้องขึ้นกับคุณแวนไม่ต้องขึ้นกับใครจากนี้เป็นต้นไปไม่ว่าจะทำอะไรต้องส่งไลน์มาก่อนการกระทำทุกอย่างเช่นวันนี้อยากไปสังสรรค์จริงๆต้องส่งไลน์มาบอกผมว่าไปที่ไหนมีใครไปต่อให้ไม่อยากให้ใครรู้ก็ต้องพิมพ์มาให้ผมได้รับรู้ก่อนที่คนจะรู้หรือใครรู้ก่อนผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนโหมดการดูแลผมจะต้องลงมาดูแลน้องโดยตรงคนเดียวในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวน้องต้องรีพอร์ตเรื่องงานที่ผมจะต้องลงไปดูให้เพราะฉะนั้นทุกขณะนี้เราจะต้องอ่านไลน์ซึ่งกันและกันทั้งคู่ตลอดเวลาเพราะสิ่งหนึ่งที่น้องอาจจะช้าบางทีงานยุ่งอาจจะอ่านช้าไม่ได้เพราะฉะนั้นเปลี่ยนผู้ปกครองเปลี่ยนคนดูแลโดยตรงก็คือกลายมาเป็นตัวผมณขณะนี้ไประยะหนึ่งก็อาจจะนานหน่อยสักครึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ขึ้นกับผมโดยตรงเพราะฉะนั้นผมจะต้องรู้ในทุกๆวันว่าทำอะไรอย่างวันนี้ผมรู้ว่าทำอะไรอยู่แล้วไปอยู่กับใครขณะนี้ผมรู้นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมจะต้องรู้ถ้ามีอะไรคืบหน้าผิดปกติต้องแจ้งอันนี้เป็นกฎที่ค่อนข้างต้องปฏิบัติเ
พื่อไม่ให้เกิดสุ่มเสี่ยงในความผิดพลาดซ้ำซากซึ่งน้องรับปากว่าทำได้นี่คือการดูแลโดยตรงส่วนการรับงานและการดูแลคิวงานการดูแลการขายงานเปลี่ยนทั้งทีมซึ่งก็บอกน้องว่านี่คือผลพลอยของน้องที่ทำให้พนักงานต้องเปลี่ยนการทำงานทั้งทีมวันนี้เราได้รับพนักงานใหม่เข้ามาเพื่อดูแลน้องโดยตรงเพราะฉะนั้นใครที่จะติดต่องานเป็นเบอร์เดิมแต่ไม่ใช่คุณแหวนนะฮะจะเปลี่ยนเป็นคุณอูและผู้ช่วยจะมีอยู่ 4-5 คนเข้าใหม่มาอีก1คนเปลี่ยนรายการทำงานในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับตัวน้องทั้งหมดและผมเป็นผู้บังคับบัญชาข้างบนสุดสำหรับยูนิตนี้ทั้งหมดเพื่อโฟกัสโดยตรงนอกจากตำแหน่ง CEO ซึ่งต้องทำทั้งบริษัทแล้วผมมันจะต้องลงมาทำ Artist AR เหนือทุกคนอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือสิ่งที่ผมต้องลงไปเพื่อให้น้องเห็นว่าอะไรที่จะต้องยอมก็เป็นข้อตกลงเพราะฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไปเบอร์โทรศัพท์ติดต่องานเบอร์เดิมแต่จะเป็นเสียงคนใหม่แต่ณตอนนี้ผมไดเวิร์ตโทรศัพท์รับงานมาอยู่ที่เครื่องผมอาจจะเป็นตั้งแต่พรุ่งนี้เย็นเร็วสุดพรุ่งนี้เย็นหรือไม่ก็มะรืนนี้เช้าจะเด้งไปอยู่ที่คุณอูเป็นคนรับถ้าคุณอูรับไม่ทันผมจะเป็นคนรับคนที่2ถ้าผมรับไม่ทันคุณโบนัสจะเป็นคนรับคนที่3จะมีทั้งหมด3คนแต่คิวงานและการไปทำธุระส่วนตัวหรือทำอะไรก็แล้วแต่น้องต้องรีพอร์ตผมก่อนทำในทุกเรื่องไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องงานอันนี้คือสิ่งที่เราตกลงอย่างต่อไปจากการที่มีการหมิ่นเหม่สุ่มเสี่ยงในการรับงานขออนุญาตสรุปนะฮะเรื่องนี้ไม่อยากพูดเพราะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องเยอะแยะยิบย่อยบางแบรนด์บลาทางฝ่าย legal ของบริษัทเป็นผู้ดูแลและมีการลงโทษโดยตรงวันนี้เรียบร้อยในห้องประชุมเพื่อให้เป็นบทเรียนในการทำงานมีการปรับเป็นค่าใช้จ่ายเพราะบริษัทเป็นมหาชนสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นไม่ว่าญาติจะพาไปหรือใครจะพาไปรู้เท่าไม่ถึงการหรือรู้เท่าถึงการแต่ถ้าเกิดธุรกรรมทางด้านการประชาสัมพันธ์และการส่งเสริมการขายให้กับใครโดยไม่ได้ผ่านบริษัทนั่นก็คือความผิดอันนี้ถือว่าจบลงบนโต๊ะคุยกันเรียบร้อยแผนกอื่นเขาคุยผมนั่งฟังเรื่องต่อไปเรื่องของสุขภาพพรุ่งนี้จะพาน้องไปตรวจสุขภาพโดยผู้ช่วยผมคุณเชอรี่แต่ขออนุญาตไม่บอกโรงพยาบาลและแผนกนะครับเพื่อจะมีการดับเบิลเช็คว่ามีอะไรบ้างที่อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของฟิสิกอลนะครับเรื่องของสุขภาพที่เราจะต้องดูแลลงลึกไปก็พรุ่งนี้ช่วงเช้าเลขาผมก็เป็นคนจัดการนะครับวันนี้ก็นัดหมอนัดอะไรเรียบร้อยหมดทุกอย่างก็พรุ่งนี้ไปขออนุญาตไม่บอกสถานที่นะครับเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ถ้าไปโรงพยาบาลไหนพรุ่งนี้ก็คงเห็นหมายถึงว่าคนที่นั่นจะเห็นเพราะว่าไปจริงเรื่องต่อไปเรื่องของการซ้อมเอาจริงๆเราก็ต้องยอมรับว่ามันยังไม่ได้จริงจังเรายังไม่ได้จริงจังเราจะไม่มีการโกหกหลอกลวงกันมันจะต้องจริงจังขนาดไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยทางทีมงานไม่ว่าจะเป็นครูแม็กครูเคียงครูเก่งหรือทีมทั้งหมดที่เราเตรียมมาไว้เนี่ยจะเริ่มเข้าซ้อมน้องในวันพรุ่งนี้หลังจากน้องกลับมาจากโรงพยาบาลและจะซ้อมรัวๆไปยาวๆคิวงานน้องไม่ค่อยมีอะไรแล้วช่วงนี้แทบจะปลดหมดเพื่อให้น้องได้อยู่กับสิ่งต่างๆที่มันเหมาะสมเหลือแค่รับรางวัลคมชัดลึกก็เรียนบอกกับแฟนคลับด้อมเลย วันที่น้องไปรับคมชัดลึกมีเวลาค่อนข้างน้อยอยากให้น้องได้พักถ้าเป็นไปได้ถือว่าผมขอร้องคือให้น้องได้รีบไปรับรางวัลแล้วรีบกลับไม่อยากบังคับว่าไม่ต้องไปรอแต่ถ้าเกิดในช่วงนี้ผมว่าการที่น้องเจอคนน้อยที่สุดคือเซฟที่สุดเพราะผมก็อธิบายให้น้องฟังว่ามุมมองมันไม่เหมือนกันการที่ไปต่างประเทศการที่ไปไหนถ้าเกิดอุบัติเหตุล่ะจะทำอย่างไรถ้าเกิดใครซุกซนล่ะขี้เหล้าเมายาแล้วจะทำอย่างไรตัวน้องไม่ได้เป็นบางคนอาจจะเป็นล่ะแล้วจะเป็นอย่างไรผลกระทบต่อตัวน้องและองค์กรจะเป็นอย่างไรภาพลักษณ์ล่ะถ้าอุบัติเหตุแล้วไปไหนต่อไปประกวดไม่ได้อะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องยอมรับว่าบางทีน้องอาจจะมองน้อยไปเข้าใจน้อยไปว่าบางทีความสนุกหรือความพึงพอใจบางอย่างมันอาจจะส่งผลอาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์แค่ 0.05% 1% แต่ว่าอย่าลืมว่าถ้ามันเกิดขึ้นมามันก็เป็นเส้นยาแดงผ่าแปดเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมก็ถึงบอกว่าช่วงนี้จนถึงวันที่ไปอินโดนีเซียเนี่ยแทบไม่อยากให้ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับพับลิกมากยกเว้นนครพนมซึ่งรับปากไว้นานมากแล้วทางนครพนมก็ซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพยายามคุยกับนครพนมด้วยตัวเองว่าทำยังไงขยับได้ไหมไม่ใช่ขยับน้องไม่ไปได้ไหมคนอื่นไปแทนได้ไหมแต่ถ้าไม่ได้จริงๆถ้าเขายืนยันมาว่าไม่ได้เราก็จะไป
เพราะเรารับปากแล้ว เราก็ต้องทำแต่เพียงแค่ขอความร่วมมือนะฮะน้องจะเข้าซ้อมถึงแม้มีเวลาน้อยนะครับในทุกเรื่องเร็วที่สุดเท่าที่เร็วได้ก็คือพรุ่งนี้ตั้งแต่บ่ายหลังเจ็บจะไปเช็คอัพไปโรงพยาบาลมาก็โอเคจะลุยออกกำลังกายลดน้ำหนักฟิตในทุกๆเรื่องเพื่อเดินหน้าต่อผลการตัดสินจะเป็นอย่างไรไม่ต้องห่วงครับขึ้นอยู่กับสภาพบอกน้องไปแล้วครับขึ้นอยู่กับสภาพแล้วก็ให้กำลังใจรวมถึงให้โฟกัสเปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยน Lucky in game Unlucky in love ถ้าจะมา Lucky in love ตอนนี้มันจะไม่ Lucky in game ต้องคิดให้ดีนะฮะทั้งหมดก็มีเพียงแค่นี้ที่เรามีข้อตกลงกันและเหตุการณ์แบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นอีกเด็ดขาดซึ่งก็น้องก็ให้คำมั่นสัญญาน้องก็ตกลงว่าจะลุยก็เราในฐานะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ทุกคนก็ลงมติกันร่วมกันรวมถึงตัวผมก็บอกว่าการให้โอกาสคนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะแต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยมันจะไม่มีบ่อยนะฮะมันจะไม่มีบ่อยนะนี่คือบทสรุปในวันนี้เราก็จะให้โกโก้แวะไปหาน้องบ้างที่คอนโดนะครับอย่างวันนี้เมื่อประชุมเสร็จก็ให้โกโก้ไปกับน้องขึ้นรถตู้บริษัทไปก็บอกไปส่งน้องแต่ผมไม่รู้ส่งถึงหรือเปล่านะฮะก็ไปด้วยกันเพื่อทำความคุ้นเคยให้มากขึ้นถ้ายังไม่แน่ใจก็จะให้โกโก้ไปนอนกับน้องสัก1 เดือนอยู่คอนโดด้วยกันจะได้ไม่มีใครกล้าเข้ามาในคอนโดหรือป้วนเปี้ยนแถวนั้นทั้งหมดมีแค่นี้ครับที่เกี่ยวข้องกับน้องที่พยายามเจเนเรตใหม่ทั้งหมดในทุกๆเรื่องสุขภาพความคิด mentality ความผิดพลาดคำสัญญาคนไหนไม่เกี่ยวให้ถอยไปนะฮะส่วนของตน.น้องก็รับปากในระดับหนึ่งนะครับผมก็ต้องฝากทุกคนด้วยถ้าเจออะไรมาจากนี้เป็นต้นไปก็รีพอร์ตมาได้ที่ผมโดยตรง Inbox Instagram หรือส่งมาในด้อมผมเพราะผมจะอยู่ในด้อมของผมมีอะไรมีรูปอะไรไปเจออะไรที่ไหนมานะไปเจอตน.ที่ไหนหรืออะไรใดๆที่แบบบอกบอสหรือยังถ่ายแล้วส่งมานะฮะแล้วก็ฝากแฟนคลับทุกคนแฟนดอมถ้ารักน้องอะไรไม่ถูกติน้องได้นะฮะขอความร่วมมือนิดนึงผมคนเดียวอาจจะทำไม่ไหวได้ดีนักทั้งหมดแต่ถ้าแฟนคลับทุกคนคิดว่าการติเพื่อก่อบ้างการค้านบ้างการคิดที่แตกต่างบ้างไม่ใช่อะไรก็ดีไปหมดมันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับน้องเพราะฉะนั้นอยากให้เปลี่ยนบรรยากาศการใช้ชีวิตในด้อมกับศิลปินกันด้วยครับของผมมีแค่นี้จริงๆนี่คือวันนี้ทั้งหมดและบทสรุปน้องยังเป็นตัวแทนประเทศไทยไปอินโดนีเซียครับส่วนตอนนี้ก็ลดการรับงานของน้องลงนะครับแล้วก็ดูประสิทธิภาพประคองกันไปในช่วงหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยรีสตาร์ทกันใหม่นะครับส่วนซีรีส์ก็ยังทำอยู่นะครับเพราะถามน้องก็บอกว่ามันก็ยังรู้สึกอะไรเหมือนเดิมแหละเพียงแต่ว่าอาจจะแบบนู่นนี่นั่นไปบ้างก็ต้องรอดูครับว่าน้องจะทำยังไงนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสคุยกับชาร์ลอตนะฮะหลังจากที่น้องอิงฟ้ากับสักครู่น้องชาร์ลอตก็มาก็ได้คุยกันน้องชาร์ลอตก็เป็นคนน่ารักน้องชาร์ลอตก็บอกว่าน้องรอได้ไม่มีปัญหานะครับน้องเข้าใจพี่ฟ้าเกิดเป็นอิงฟ้าโชคดีนะครับธรรมดาผมจะไม่ลดความแรงเลยแต่ผมบอกตรงๆว่าหนังหน้าไฟแฟนคลับก็เยอะอยากจะให้ผมดูต่อคุณแม่นอกจากว่าโพสต์แล้วโทรเข้ามาที่ออฟฟิศนับครั้งไม่ถ้วนเอาเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวของคุณแม่ทิ้งไว้ที่ออฟฟิศผมก็เห็นกับคนแก่คนเฒ่าแล้วผมก็เห็นว่านั่นมันเป็นความสุขของคนไทยแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดผมก็เป็นห่วงลูกค้าทุกคนต้องเข้าใจผมเป็นคนพูดแบบเปิดอกผมเป็นห่วงลูกค้าเป็นห่วงคุณแป้งนะฮะเป็นห่วงแล้วแต่ผลิตภัณฑ์นะฮะคุณพุทธคุณจุ๋ยนะฮะคุณหน่อยโนโตมิอะไรทุกอย่างเรามองในพาร์ทของธุรกิจละใครจะมาเดือดร้อนเพราะเรามันก็ไม่ถูกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาทางเดินเส้นสายกลางซึ่งจะทำให้ทุกคนนั้นยังไปเดินไปกับเราได้อย่างสง่างามเพราะฉะนั้นก็ผมอยากจะฝากบอกถึงทุกๆคนลูกค้าที่เราต้องทำงานร่วมด้วยว่าจงมั่นใจในตัวผมในองค์กรโดยเฉพาะผมจะลงไปดูน้องด้วยตัวเองจริงๆไม่ใช่พูดว่าดูแล้วให้ผู้ช่วยดูผมกลัวไม่รอดเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรติดต่อผมโดยตรงเจ้าของแบรนด์ทุกแบรนด์ส่วนมากมีไลน์ส่วนตัวผมถ้าไม่มีขอจากคนที่เป็นลูกน้องผมได้เลยผมอนุญาตเพราะว่ามันจะเร็วและมันจะทำให้งานไปได้ชัดเจนกว่าทั้งหมดมีเพียงแค่นี้นะครับถ้าใครจะถามอะไรก็ถามได้นะครับให้ถามสักนิดนึงแล้วกันครับคือที่ให้โกโก้ถ้ามีโอกาสจะให้โกโก้ไปเนี่ย
เพราะว่าโกโก้อะเขาก็อยู่แถวนั้นแล้วโกโก้เขาก็อยู่คนเดียวนะฮะแล้วโกโก้เขาเป็นคนที่แบบลุยอะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไปยุ่งเกี่ยวเยอะนะฮะการพูดไว้ก่อนนะฮะพูดไว้ก่อนมีอะไรจะถามได้นะครับก็อยากให้ทุกคนลองพิจารณาดูว่าอยากซัพพอร์ตน้องแบบไหนนะครับอยากซัพพอร์ตเหมือนเดิมหรืออยากซัพพอร์ตครึ่งหนึ่งของเดิมนะฮะหรืออยากจะหยุดคิดก่อนเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของทุกคนเพราะผมบอกน้องแล้วว่าการเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้แน่นอนมันจะมีส่วนหนึ่งที่แกว่งนะครับส่วนหนึ่งที่อาจจะรู้สึกหวั่นไหวรู้สึกไม่แฮปปี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิทธิของทุกคนนะครับที่จะรู้สึกยังไงกับน้องก็ได้ผมไม่บังคับนะฮะแต่ว่าหนทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนบอกน้องแล้วว่าจากนี้เป็นต้นไปต้องพิสูจน์ให้มากกว่าเดิมคำว่าเหนื่อยต้องไม่หลุดจากปากอีกแล้วถ้าอยากเที่ยวให้บอกเที่ยวถ้าบอกเหนื่อยจะให้นอนเทรนครับก็จะเริ่มมีการเทรนตั้งแต่พรุ่งนี้ครับกลับมาเทรนกันใหม่อีกรอบหนึ่งมีใครจะถามเพิ่มเติมไหมครับจะได้ไม่รบกวนเวลาคนอื่นนะครับตอนนี้คนที่ตามน้องผมจะสลับเป็นเดือนผมจะควบคุมอยู่ข้างบนสมมุติเดือนนี้เป็นเต๋าก็จะเต๋าทั้งเดือนแล้วก็จะสลับเป็นคนอื่นทั้งเดือนสลับเป็นคนอื่นทั้งเดือนเพื่อไม่เกิดความชินชาจะสลับไม่ใช่ว่าสลับทุกวันนะฮะจะสลับกันคนหนึ่งจะอยู่ยาวๆเป็นเดือนแล้วค่อยสลับเอาเป็นว่าก็ขอให้ทุกคนสำหรับที่ยังมีใจก็ลองเปิดใจให้น้องแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยเมื่อผมตัดสินใจให้เปิดโอกาสแน่นอนครับผมก็มีช่องให้ระบายแล้วก็มีโอกาสให้สูดหายใจตั้งสติใหม่อีกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใครที่ไม่เหนือบากกว่าแรงก็คิดว่ามันเป็นความสุขของคุณก็ซัพพอร์ตน้องกันต่อไปส่วนใครที่คิดว่าแหมมันรู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้เข้าใจครับน้องต้องใช้ความสามารถในการทำตัวเองให้กับทุกคนที่รู้สึกลังเลแบบนี้ให้กลับมาชอบอาจจะอีกสัก3เดือน5เดือนข้างหน้าไม่เป็นไรสิ่งที่เกิดขึ้นทุกคนต้องยอมรับมันเพราะว่ามันเกิดจากการกระทำแต่ขอร้องแฟนคลับในด้อมทุกด้อมของน้องทั้ง6ด้อมถ้าคุณรักใครหรือคุณชอบใครคุณอย่าตามใจและมีหน้าที่พยักหน้าหรือตอบ yes อย่างเดียวมันไม่ดีครับมันไม่ดีแล้วอย่ามององค์กรเพราะแบบคุณตอบ yes ทุกครั้งมีอะไรต่างๆมันจะมาลงกับองค์กรซึ่งมันยิ่งไม่ดีกันเป็น2เท่าก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับการไลฟ์สดจะน้อยลงนะครับในช่วงนี้นะฮะการไลฟ์สดของน้องจะลดลงนะครับก็รบกวนทางด้อมด้วยว่าอย่าเรียกร้องให้น้องต้องออกมาไลฟ์บ่อยๆนะครับอาจจะต้องขออนุญาตลดลงบ้างนะครับเพื่อให้เปลี่ยนโหมดความคิดบ้างนะครับแต่ก็คงยังไลฟ์อยู่ในระดับหนึ่งนะครับก็ขอให้ทุกคนรวมถึงตัวผมได้เดินทางต่อไปในการทำหน้าที่แล้วเวลาจะพิสูจน์ว่าสิ่งที่เราตกลงกันในวันนี้มันจะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำแล้วมันจะแก้ปัญหาระยะยาวได้แต่ถ้าเกิดมันเกิดอีกครั้งหรือมันมีอะไรอีกครั้งหนึ่งมันก็จะกลายเป็นเรื่องที่ไปต่อลำบากไปต่อไม่ได้นะฮะก็ฝากทุกคนดูแลในจุดนี้กันด้วยนะครับไปแล้วครับไม่ชอบมีคนมาจีบน้องไม่มีใครชอบอะครับแต่ผมก็พยายามทำความเข้าใจว่าถ้าฝ่ายนั้นน่ะตะลุมตุ่มบอลทั้งวันทั้งคืนน่ะมันก็ยากที่จะดันกลับตูมเดียวแต่ถามว่าดันขนาดนี้แล้วเนี่ยถ้ายังวุ่นวายอีกเนี่ยก็เกินมนุษย์แล้วนะฮะคนถ้าเขาชอบหรือเขาเห็นคนกำลังมีอนาคตเขาไม่ทำลายอนาคตคนที่ทำลายอนาคตคนคือคนที่ไม่ดีคือความรักที่จอมปลอมคือคนที่เห็นแก่ตัวผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับก็ช่วยกันดูด้วยนะครับแล้วก็ฝากตน.ด้วยว่าคำพูดของผมยังเหมือนเดิมนะครับ27 ปียังไม่มีชื่อเสียงทำไมไม่คิดชอบพอตอนนี้ดังและปังขึ้นมาพุ่งเข้ามาทำไมไม่เห็นอนาคตของคนสำคัญกว่าสิ่งที่คุณอยากได้แล้วก็ไม่เกรงใจเจ้าที่บ้างเหรอครับสังคมมันแคบวงการบันเทิงก็แคบผมรู้จักรายล้อมคุณดีเพราะฉะนั้นถอยได้ก็ควรถอยนะฮะถอยได้ก็ควรถอยเร็วๆนะครับถอยได้ก็ควรถอยเร็วๆรีบกลับไปที่เดิมผมว่ายังไม่สายเกินไปนักโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ